เอาละครับก่อนนี้ผมต้องมาสอนการทำเสียงเลอแซนนะครับผมมีคนขอกันเข้ามาทุยไม่ใช่ครับผมเป็นชาแนลเพิ่งเปิดใหม่นะวันนี้ผมจะมาสอนทำเสียงเลอแล้วกูจะพูดซ้ำทำไมเนี่ยอย่ารอครับผมรอไม่ใช่ทำเสียงเลอครับทำเพลงแบบเสียงเลอครับผมอย่ารอช้าไปกันเลยอย่างแรกครับมีปั๊ดไหมเนี่ยให้คุณมีแอปชื่อว่า Cry Master นะครับไปหาโหลดได้ที่ Play Store ใช่ไหมโหลดได้ฟรีอ๋อใช่ครับโหลดได้ฟรีเลย โหลดได้ฟรีนะครับตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมนะครับ What the fuck ไม่ต้องมา What the fuck เลยผมก็ได้นะครับอย่างแรกครับคุณกดแล้วใช่ไหมครับให้คุณกดไปที่อันนี้ครับมันจะเป็นรูปเขียวๆเนี่ยครับครับนะครับแล้วกดเป็นที่สองมันจะเป็นอันรองสุดท้ายนะครับอันนี้ครับนะครับเราจะเล่นเพลงแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเพลงแบบนี้ครับแต่ว่าเพื่อนผมมันไม่ค่อยได้เรื่องนะครับ เป็นเรื่องพ่อสิผมถึงกับวัตถุฟักไห้เลยนะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้ครับแต่ถ้าไม่ชอบถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรจ้าบ๊ายบายจุ๊บ